สบายไปนะครับเปลี่ยนกันนะครับนะเจ้าสำนักนู้นก็มาเทศสำนักนี้นะครับในสายนะครับในสายโอเคทีนี้พอมาถึงจุดจริงที่คุณหมอเนี่ยแกว้าวมากก็คือพอแกสอบผ่าน12ชั่วโมงนะแกนั่งเนี่ยแกไม่นั่งไม่ขยับเลยแกเห็นความแตกดับของความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นแล้วไอ้ความรู้สึกที่มันคลายออกว่าไม่เป็นฉันน่ะคำว่าไม่เป็นฉันเนี่ยคือไม่ใช่บอกว่ามันไม่เป็นฉันนะแต่สภาวะที่มันคลายออกท่านบอกว่าอะไรนะเหมือนลมมันดันออกนะครับทางหน้าแข้งบ้างเวลามันเจ็บทางสะโพกบ้างบางทีดันออกกระหม่อมบ้างบางทีมึนๆตึงๆนะหลายๆคนน่าจะเคยเป็นโยมทุกพันน่าจะเคยมีสภาวะเวลามันมีอารมณ์อะไรสักอย่างมันจะมวลๆลมมันเริ่มแปรปรวนเนี่ยบางคนผายลมบางคนเรออะไรเงี้ยแต่ของแกเนี่ยมันมาในกระแสประมาณว่าเป็นประเภทที่วิปัสสนาจ๋านะวิปัสสนาจ๋าหรือเรียกว่าอนัตตานะซึ่งถ้าเราเข้าใจระบบของวิปัสสนาญาณเนี่ยนะครับเราจะรู้ว่าลักษณะของนิมิตหรือเครื่องหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันลักษณะของปีติก็คือเครื่องหมายที่จะบอกว่าคนนี้เนี่ยมีภาวะในญาณนี้การรับรู้ของเขาเกิดดับเป็นอนิจจังเป็นทุกขังหรือเป็นอนัตตาด้วยมันไม่ใช่เรียกรวมนะแต่มันจะเรียกแยกสภาวะของลักษณะด้วยนะครับที่ปรากฏเป็นอาการถึงของท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือมันวูบวาบคล้ายๆจะเป็นลมแล้วมันก็ซึมออกกระหม่อมก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ท่านเล่าให้ฟังตอนที่นั่ง12ชั่วโมงแล้วไม่ขยับลมมันหาทางออกนะแต่ใจมันไม่ดิ้นพอใจมันไม่ดิ้นเหมือนลมมันก็จะละเอียดแล้วก็หาทางออกได้ในในอารมณ์ที่มันเป็นมโนทวารส่วนใดส่วนหนึ่งนะนั่นแหละคือส่วนที่รู้สึกว่ามันว้าวมากแล้วคุณหมอยอมรับว่าที่ไปปฏิบัติมาเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอสำนักไหนที่ใช้การทดสอบขนาดนี้แล้วก็มีขั้นตอนการทดสอบ1 2 3 4แล้วก็ล่าสุดที่เจอเนี่ยก็ให้หนังสือเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กเรื่องหนึ่งเนาะนะหนังสือเล่มสีน้ำเงินหน้าปกบอกว่าอะไรนะ ตักตวงความสุขเป็นเหมือนคำพูดที่แกพูดเป็นภาษาของแกเองนะครับนะหลายๆอย่างนะครับในชีวิตของความเป็นหมอเนี่ยเราไม่ได้มีความสุขเพราะเราเป็นหมอหรอกอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่แกก็บอกว่าให้คนที่เป็นเหมือนกับว่าดูแล้วเป็นพันธุ์เดียวกันนะแกไปจ้างพิมพ์เองอะไรเรียบร้อยเลยนะก็ดีนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังว่าจริงๆมันก็เกี่ยวเนื่องกันว่า1คืออุปาทานนะอุปานิยาธรรมาก็คือธรรมที่ไม่เป็นที่ตั้งธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นธรรมที่เป็นความยึดมั่นและเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นธรรมที่เป็นความยึดมั่นฟังดีๆนะธรรมที่เป็นความยึดมั่นและก็เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นสภาวะพวกนี้มีกับทุกคนนะเริ่มต้นที่เราเป็นอะไรก็ตามเราถูกสมมุติให้เป็นจริงก่อนนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นมนุษย์หรือเป็นคนแต่เราเกิดมาปุ๊บเราก็ถูกตั้งชื่อนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปอินฟอร์เมชันชุดแรกนั่นแหละคือธรรมที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นเราเรียกว่าอุปาทานถ้าเราไม่เข้าใจอ่าลักษณะหรือการศึกษาที่มีคนมาบอกว่าไอ้ที่เรายึดเนี่ยเป็นอุปทานเพราะพ่อแม่เราก็ไม่ได้บอกเนาะเราไม่รู้ตอนไหนเนี่ยไหนถามโยมเจนนี่หน่อยโยมเจนนี่มารู้จักขันธ์5หรือมีคนบอกว่าไอ้ที่ยึดเนี่ยที่เติบโตมาเนี่ยเป็นขันธ์5เนี่ยตอนไหนโตหรือยังมีครอบครัวมีลูกมีเต้าหรือยังหรือว่า โอเคโอเคเห็นไหมจริงๆนะจริงๆนะเหมือนกันเลยเนี่ยอาตมาคุยกับโยมเมื่อคืนโยมที่มีฝรั่งอ่าเกาหลีเนาะที่ไปเป็นคนฝรั่งเศส1คนสามีเป็นฝรั่งเศสแล้วก็คนมาเลย์ที่มีสามีเป็นฝรั่งเศสแล้วก็ลูกเป็น Half Blood นะเป็นลูกครึ่ง2ลูกครึ่ง2คน6คนเมื่อคืนนั่งคุยกันต้องกลับไปนั่งคุยกับเขาเพราะว่าเขาต้องการให้เรา intro ให้เพื่อนเขา ซึ่งเพื่อนเขาก็เขาบอกว่าเขาไปถึงทิเบตมาเหมือนกันนะเพื่อนเขาที่เป็นมาเลเซียกับแฟนเขาเนี่ยแต่พอคนนี้เข้ามาปฏิบัติเขาก็แชร์ให้ฟังนี่แหละก็พูดเหมือนกันเลยอาตมาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันเหมือนซ้อมเอาไว้เทศวันเนี้ยนะฮะก็เลยถามเขาว่ารู้ไหมความจริงที่เรายึดมาตั้งแต่แรกนั่นแหละอันเนี้ยคือสิ่งที่
ถ้าเราไม่เจอผู้รู้และผู้เข้าใจมาชี้ให้เราเตลิดแน่เราไม่รู้เลยว่านี่คืออุปทานเพราะถ้าเราได้ยินคำว่าอุปทานคุณบัวครับก่อนหน้านี้ที่จะศึกษาธรรมะเพราะมีคนบอกว่าอุปทานเธออุปทานหรือเปล่าอุปทานนั้นหมายความว่าไงครับคุณบัวพอดีมีอีกช่องหนึ่งนะชวนคุยอุปทานที่เราเฮ้ยเธออุปทานไปเองหรือเปล่าอุปทานก็เหมือนความเหมือนความยึดถืออะยึดถือในความคิดในความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมอืมแล้วชีวิตคุณบัวเนี่ยอุปทานหรือเปล่า ก็อุปทานมาค่ะพระอาจารย์นี่แหละอาตมาก็ถามโยมฝรั่งเหมือนกันคนมาเลย์เนาะคนมาเลย์ที่เขาสนใจมากเห็นเขานั่งแล้วก็แบบโอ้โฮตื่นเราก็สัมผัสได้ว่าเขาแบบสนใจจริงๆอะนะให้เขาถามเขาก็คือเราชิงถามเสียก่อนเขามีคำถามเยอะก็เลยถามเขาแค่คำถามเดียวว่าช่วยตอบคำถามผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามเนาะพอเขาตอบไปเขาลืมไปแล้วว่าเขาจะถามอะไรอาตมาก็ถามอย่างงี้ครับว่า คุณชื่ออะไรซาร่าใช่ไหมครับแล้วตรงไหนล่ะที่เรียกว่าซาร่าเขาก็พยายามชี้เนี่ยที่มือเหรอไม่ใช่บอกที่นี่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งในนี้แหละแล้วเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาบอกยูช่วยบอกจริงๆได้ไหมว่าตรงไหนที่เรียกว่าซาร่าทั้งหมดเลยไหมทั้งหมดเลยเขาก็พยายามบอกทั้งหมดเลยเสื้อผ้าด้วยนู่นด้วยแล้วอะไรอีกที่เป็นซาร่าเนี่ยก็พยายามอธิบายอย่างเงี้ยนะครับคือแบบเนี้ยมันจะอธิบายขันธ์ห้ากับสภาพความเป็นจริง ให้เขาเข้าใจได้ก็เลยบอกว่าซาร่านั่นแหละมันคือตัวตั้งต้นหรือสารตั้งต้นเหมือนคุณบัวอย่างเงี้ยนะไม่ว่าใครจะอุปทานให้นะเพราะฉะนั้นมันจะมี2องอย่างคือมีคนอื่นคิดให้กับที่เราคิดเอาเองแล้วมีตอนไหนครับเหมือนที่ถามโยมเจนนี่ว่าชีวิตเราดำเนินมาถึงจุดไหนอายุเท่าไหร่ถ้าเราพูดถึงชีวิตนะที่มีไทม์ไลน์เนาะกว่าจะได้เจอครับ ได้เจอคำสอนตอนที่คลิกจริงๆไม่ใช่ไปงานสวดศพแล้วเมื่อไหร่พระจะสวดจบแล้วจะกลับบ้านน่ะไม่ใช่หรือมาเจอมาเจออะไรที่รู้สึกว่าต้องไม่น่าอะเราว่าเราไม่ใช่คนของศาสนาน่ะเราไม่ใช่คนที่จะมาเชื่อเรื่องอะไรที่มองไม่เห็นนะก็นี่แหละก็ถามว่าแล้วชื่อเนี่ยมันมองไม่เห็นน่ะมันเป็นนามอะแล้วมันไปฝังอยู่ตรงไหนมันทำงานยังไง มันไม่มีใครบอกนะ มีแต่พยายามที่จะใส่ข้อมูลเพื่อแสดงความเห็นตามที่เขาต้องการให้เห็นนะเหมือนการศึกษาเนี่ยการศึกษาคือเครื่องมือที่จะทำให้กระบวนการของโลกอะมันรันไปตามระบบซึ่งระบบที่มันเป็นการดำเนินชีวิตที่ต้องรันนั้นคือสิ่งหนึ่งแต่ตามหาความจบสิ้นไม่ได้นะถ้าเป็นตามหาความจบสิ้นแบบโลกก็คือทำไปจนตุยนะครับหรือตุยเย่ไป อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเงื่อนไขไปเรื่อยๆแต่มันไม่มีการดับเหตุเพื่อให้เงื่อนไขมันหมดนะเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงถามว่าเรารู้จักขันธ์ห้าที่มีเอาแค่คนทำให้เรารู้จักก่อนนะไม่ใช่แค่การสวดอภิธรรมแล้วเราเข้าใจแล้วเพราะมันไม่มีคนชี้แจงถูกไหมครับเมื่อไหร่เราลองนึกดูนะทุกคนลองนึกดูนะว่าแล้วเรารู้จักตัวเองจริงๆเนี่ย ว่าเราชื่อบัวเราชื่อเก๋เราชื่อปุ่นเนี่ยเรารู้จักจริงๆอะตอนไหนรู้จักแบบตามจริงแบบไม่ได้มีคำอธิบายแบบเนี้ยหรือเรารู้จักตัวเองตอนที่มีใครสักคนหนึ่งมาอธิบายแล้วก็สะท้อนให้เราอะกลับไปบางคนสะท้อนไม่ได้นะครับน่ะโยมรุพันธ์คุณแอนนะไม่ได้นะเรื่องพวกนี้เหมือนถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมจริงๆเหมือนฝรั่งที่เขาสนใจเนี่ยเราสะท้อนได้ เพราะเขาต้องการเนี่ยแต่ถ้าไปสะท้อนคนที่ไม่ต้องการนี่แย่เลยนะอันนี้คือตัวที่1เลยเรียกว่าอุปาทานิยาธรรมานะธรรม3กองที่แบ่งโดยลักษณะที่เป็นความหมายของคำว่าความยึดมั่นยึดมั่นนะมันมียึดติดกับติดยึดถ้าโยมฟังเจ้าคุณประเสริฐท่านจะใช้คำนี้นะครับท่านใช้ตัณหากับอุปาทานนะถ้าตัณหาท่านแปลความหมายเป็นนิยามของท่านนะเคยฟังท่านตอนที่ไปอยู่7 เดือนท่านบอกว่าตัณหาเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยในความหมายที่ท่านเข้าใจว่ายึดติดแต่อุปาทานคือติดยึด อาตมาก็นึกภาพตามเนาะถ้ายึดติดคือเราไปจับมันแต่ถ้าติดยึดคือวางพยายามสลัดแล้วมันติดเหมือนสติกเกอร์เนี่ยมันติดเลยมันมันติด
มันติดไปแล้วในขันธสันดานซึ่งต้องเปลี่ยนมันหรือต้องพยายามที่จะลงไปแก้มันไม่ได้ปล่อยให้มันทำงานแบบอัตโนมัติไงอาตมาถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สติมันทำงานอัตโนมัติหรือการรับรู้มันเป็นอัตโนมัติไม่ว่าจะฝั่งกุศลหรืออกุศลระวังมากๆระวังมากๆเลยตรงนั้นคือจุดที่ถ้าข้ามได้ข้าม ถ้าได้ข้ามได้นะก็สุดยอดแต่ถ้าข้ามไม่ได้มันจะติดลูปมันจะติดลมและยานที่มันข้ามสภาวะโลกิยะยากที่สุดคือยานสุดท้ายนั่นแหละคือสังขารุปเปกขายานทีนี้ก็เลยต้องกล่าวทำประเภทที่2แล้วนะครับอันแรกเนี่ยคือทำที่ยึดมั่นนะยึดมั่นมานะและเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นยิ่งขึ้นไปคุณบัวอะไรที่พ่วงด้วยความเป็นเจ้าของคุณบัวสังเกตดู นะครับเราจะไม่มีความรู้สึกเสียใจมากถ้าเราไม่ไปยึดสิ่งนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราเผลอยึดเราไม่รู้หรอกแต่เมื่อเรารู้นะสมมุตินะไฟไหม้บ้านเราไปเที่ยวเรายึดบ้านอยู่ไหมตอนไปเที่ยวไม่ยึดแต่ในใจจำอยู่ว่าบ้านเราอยู่ตรงนั้นแล้วมีคนโทรมาบอกว่าไฟไหม้บ้านหมดแล้วมันยึดตอนไหนมันยึดตอนไหนมันยึดตอนไฟไหม้บ้านหรือมันยึดตอนรู้ใช่ไหมมันยึดตอนรู้ใช่ไหม ค่ะนั่นแหละกำลังจะบอกว่าอวิชชามันไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกมันมีตอนนั้นเลยและมันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อสิ่งที่เรายึดถูกเสียดแทงมันจะแสดงผลตอนที่สิ่งที่เรายึดถูกเสียดแทงถ้าไม่เห็นสิ่งที่เรายึดถูกเสียดแทงมันยากครับที่จะแสดงให้เห็นนี่คือกลุ่มก้อนที่เรียกว่าอุปาทานิยาธรรมา ฟังดีๆนะ3 กลุ่มเนี้ยมันคือการ conclude คือมันคือการสรุปรวมในเรื่องของหัวข้อที่ชื่อว่าอุปาทานซึ่งแบ่งเป็น3 สเต็ปที่1คือเมื่อกี้พูดแล้วอุปาทานิยาธรรมะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยกับฝรั่งก็ต้องไปตามอุปทานของเขาแต่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะเจริญพรอาจารย์กล้วยด้วยนะครับที่แวะมาเยี่ยมเนาะ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับถ้าอาจารย์กล้วยสะดวกอุปทานิยาธรรมาเนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกฝังเอาไว้ไม่ว่าในอดีตก่อนหน้าที่จะมาเกิดก็ตามหรือแม้แต่ถูกตั้งขึ้นมาในตอนนี้แต่ต้องมีก่อนไม่นั้นมันจะไม่สามารถ connect หรือไม่สามารถที่จะแยกแยะอะไรได้เลยนี่เรียกว่าอุปาทานิยาธรรมานะอย่าเพิ่งปฏิเสธก่อนให้รู้ก่อนว่าที่เรามีเนี่ยคืออะไรแล้วไอ้ตัวเนี้ยคืออะไร ก็คือข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละเนี่ยอุปาทานิยาธรรมะนะครับจึงกล่าวได้ว่าทำอันเป็นทำเป็นความยึดมั่นและก็เป็นที่ตั้งยิ่งขึ้นไปในความยึดมั่นอื่นๆคุณบัวพอเข้าใจใช่ไหมอ่าเพราะมันต้องรู้ก่อนว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนแต่ตอนที่เรารู้เรื่องอื่นเรารู้เรื่องบ้านไหมไม่ให้ทีละอย่างค่ะทีละอย่างเพราะฉะนั้นตอนที่เราเที่ยวเราเพลินเราสนุกเราสบายตอนนั้นกิเลสเรื่องบ้านไม่มีนะมันไปอยู่กับกิเลสอย่างอื่น เพราะฉะนั้นต่อให้เราสุขต่อให้เราอยู่ในสมาธิต่อให้เรานอนหลับถามว่าเราก็ยังไม่รู้สึกถึงเครื่องเสียบแทงที่ชัดขนาดที่พอรับโทรศัพท์ฮัลโหลบัวบ้านเธอไฟไหม้หมดแล้วสถานที่ที่เราอยู่กับบ้านห่างเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเห็นชัดเลยว่าเป็นระยะทางที่แสนทุกข์ถูกไหม แสดงให้เห็นผลว่าอะไรที่ยึดมานานถ้ามีความไม่รู้ว่ากำลังยึดอะไรอันนี้เดือดร้อนแน่ถูกไหมครับพอเข้าใจเนาะตรงนี้โยมนุพันธ์พอเข้าใจเนาะอืมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้คำว่าไม่ยึดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราจริงเข้าใจซาบซึ้งไปอย่างๆถึงบางครั้งจึงบอกว่าไม่เผลอไม่รู้นะเอาจริงๆเวลาเจริญสติมันสมบูรณ์สุดๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นเลยก็ได้ไม่เผลอไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามว่าตอนที่เผลอน่ะเรามีกัลยาณมิตรไหมเรามีหลักการไหมเรามีอะไรที่จะช่วยเราไหมถ้าไม่มีก็แย่เหมือนกันนะอันนี้คืออุปาทานิยาธรรมาซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่มีสิ่งแวดล้อมที่ให้คำแนะนำกลับมาย้อนดูตัวเราเอง
ไม่มีใครคอยสะท้อนให้เรามีสติสัมปชัญญะ แย่แน่ครับ แย่แน่ๆนะต่อให้คุณมีทุกอย่างที่ดีที่สุดในโลกนี้ ต่อให้มีปาเต้ฟิลิป เวลาก็จะไม่ช่วยอะไรเลย ต่อให้มูลค่าของเวลามันจะ20 30 40 ล้านก็ตามนะเราก็เห็นมาแล้วเนาะใช่ไหมใช่ไหมคุณบัว ค่ะ ราคาถึงแพงแค่ไหน แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไร้ค่าทันทีเลยโอเค อันนี้คืออุปาทานิยาธรรมาสเต็ปที่2ครับ จากสเต็ปที่1คือคุณจะต้องมีข้อมูลนะหรือถ้าไม่มีข้อมูลก็ต้องมีคนคอยประกบให้ข้อมูล ยกตัวอย่างว่าจริง ๆ พุทธศาสนาเราเนี่ย ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกเนี่ยจะอยู่กันได้ไหมอยู่กันได้ไหมโยมว่าจะมาถึงเราไหมถ้าไม่มีพระไตรปิฎกได้ไหมโยมนุพันธ์ ไม่ได้เลย ทำไม น่าจะเพี้ยน น่าจะเพี้ยนเยอะค่ะ เอ้า อาจารย์ ขนาดมีพระไตรปิฎกยัง ยังเพี้ยนเลยแล้วถ้าไม่มีมันจะไปขนาดไหนโยมนุพันธ์ทราบไหมครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ทำพระไตรปิฎกนะทราบไหม ใช่ค่ะ เนาะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ให้ทำเจ้าค่ะ คนที่ขอให้ทำพระไตรปิฎกคนแรกคือใคร คุณบัวทราบไหมใครทราบบ้างในนี้ คนที่ขอให้พระพุทธเจ้าทำพระไตรปิฎกคนแร พระ ก อานนท์ค่ะ พระอานนท์เป็นคนอนุรุตหรือเปล่าคะ ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาดี โอ้สุดท้ายคุณแอนตอบถูกนะ ตอบโดยอุปาทานิยาธรรมานะ คือเราต้องยึดตัวบุคคลไว้ด้วยนั้นอย่าเพึ่งสลัดออกว่าอย่าไม่ต้องไปสนใจใครจะทำอะไรยังไงไม่ต้องไปสนใจ ต้องบอกเลยครับว่าต้องสนใจนะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงๆบางทีที่มาที่ไปเนี่ย มันอาจจะไม่สำคัญต่อสภาวะปัจจุบันจริง แต่ทอดทิ้งไม่ได้ครับทำไมข้อมูลเหมือนอาจารย์ปุ่นอย่างเงี้ยอาจารย์ปุ่นบอกว่าภาษาที่เกิดขึ้นนู่นนี่นั่นก็ต้องรีเฟอร์ใช่ไหมครับปฐมภูมิใช่ไหมปฐมภูมิเนี่ยคัมภีร์ใดที่เป็นปฐมภูมิ ถ้าพระไตรปิฎกก็คือพระไตรปิฎกก็คือตัวปฐมภูมินะส่วนอัตถกถาฎีกานั้นคือเป็นทุติยภูมิซึ่งสำคัญเหมือนกันทีนี้พระสารีบุตรขอครับเป็นคนแรกที่ขอเลย ด้วยปัญญาของท่านแล้วเข้านิโรธสมาบัติใช่ไหมคุณแอนเคยฟังนะเรื่องนี้อาจจะมาพูดไม่ครอบคลุมก็ขอไปด้วย แต่เล่าสรุปว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับถามพอรู้ว่าพระสารีบุตรเนี่ยเข้าไปหยั่งมาแล้ว ในฐานข้อมูลทางธรรมชาติว่า พระพุทธเจ้าที่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนบ้างที่ไม่มีพระไตรปิฎกมีพระพุทธเจ้าองค์ไหนบ้างที่มีบัญญัติพระไตรปิฎกนะแล้วทีนี้ก็ถามแล้วก็ขอนะว่า ถ้าเราไม่รวบรวมไว้เลยเนี่ยเราไม่รู้จะเอาอะไรเป็นหลักเกณฑ์นะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่จะรู้การจริงๆก็นั่งอยู่ต่อหน้าเธอนี่แหละก็คือพระพุทธเจ้าเนาะทำไมคุณแอนไหนคุณแอนตอบถูกแล้วทำไมคุณแอนทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสห้ามภาษาลิบุตรไม่ให้รวบรวมเป็นคัมภีร์ครับทราบไหมทั้งที่จริงๆภาษาลิบุตรมีปัญญาเยอะนะโยมคิดว่ายังไงเป็นทัศนคติแล้วกันคิดว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกกับพระสารีบุตรว่ามันไม่ใช่การและมันไม่ใช่เวลาของเธอด้วยมันเป็นการที่ตถาคตรู้ดีว่ามันไม่ใช่แล้วตรัสง่ามทำไมคุณบัวคิดว่าทำไมโยมเดานะคะพระอาจารย์โยมว่าพระองค์อาจจะเห็นอีกด้านหนึ่งว่า คนจะไปยึดในหลักในคัมภีร์มากเกินไปจนไม่ได้สะท้อนเข้ามาหาตัวเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะครับเป็นคำตอบนะส่วนคำถามไม่ตอบแต่เป็นคำตอบที่แสดงเป็นความคิดเห็นโอเคคุณเก๋ละครับเจริญพรครับเจริญพรคุณเก๋ว่าครับเหตุผลของคุณเก๋วิเคราะห์ครับเราเรียนรู้ธรรมะแบบมีเหตุมีผลด้วยโอเคคุณเก๋ไม่สะดวกอาจารย์ปุ่นก็เพราะว่าพระองค์ยังอยู่อะค่ะ ครับโอเคครับผมคุณแอนนะครับคุณแอนในฐานะที่คุณแอนน่าจะทราบว่าเป็นภาษาลีบุตรเป็นคำตอบเดียวกันไหม
ไม่ทราบค่ะ คือเพราะตอนนั้นพระพุทธองค์ก็ยังมีพระชนชีพอยู่ ก็เลย ครับ ไม่ทราบค่ะ ก็ แต่พระสารีบุตรเนี่ยคิดมาแล้วว่าถ้าสมมุติพระพุทธองค์เนี่ย ถ้าดับขันธ์ไปแล้วเนี่ย พระพุทธศาสนาจะเป็นยังไง อืม ใช่ไหมคะ ครับ แต่ ครับ แต่พระไตรปิฎกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระไตรปิฎกนี่พระพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีพระพุทธศาสนาเลยค่ะ ถ้าไม่มีพระไตรปิฎก ครับ แล้วถ้าไม่มีพระด้วยนะ ไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะ ใช่ค่ะพระสงฆ์ก็ต้องสืบต่อพระพุทธศาสนานะคะ ตามในพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกนี่คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ เรามาโฟกัสคือคำตอบถูกแล้วฮะคำตอบคือพระองค์ยังทรงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพระองค์ทรงอยู่ พระองค์นั่นแหละ คือพระไตรปิฎก พระองค์นั่นแหละคือพระไตรปิฎก และพระไตรปิฎกเนี่ย ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่เนี่ย มันมีการเพิ่มบัญญัติเพิ่มบัญญัติและลดบัญญัติเหมือนกัน ทีนี้กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงอุปาทานิยาธรรมานะ เพราะนั้นพระไตรปิฎกจะมี2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นอุปาทาน กับส่วนหนึ่งที่ส่วนที่พ้นจากอุปาทาน เพราะฉะนั้นการแสดงสิ่งที่พ้นจากอุปาทานโดยไม่ใช่อุปาทานเป็นไปไม่ได้ จึงต้องมีการบัญญัติ แต่การบัญญัตินั้นน่ะ มันเป็นบัญญัติสภาวะเฉพาะหน้า ถ้ามีพระไตรปิฎกขึ้นมาในสมัยที่พระเจ้ายังอยู่เนี่ย มันจะกลายเป็นมีพระพุทธเจ้า2 พระองค์นะ มันจะมีพระพุทธเจ้า2 พระองค์นะคำว่า2 พระองค์หมายความว่าพุทธเจ้าที่เป็นบัญญัติ ก็คือบัญญัติที่เป็นพระไตรปิฎกนะครับ ลงไปในหนังสือเหมือนกับเอาหนังสือเนี่ยไปฟาดกันแสงธรรมส่องถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญาหรือไม่ขาดทานศีลภาวนาแล้วเนี่ยเทียนจะดับทับคัมภีร์คำว่าเทียนจะดับทับคัมภีร์คือมันสว่างแต่ทฤษฎี มันไม่ได้สว่างจากการชำระกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยในสถานะลูกก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าในสถานะลูกอีกอันหนึ่งก็คือพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นตัวหนังสือหรือการเห็นคำสอนมันเป็นกระบวนการของอุปาทานิยาธรรมาแต่เป็นบัญญัติที่เป็นอุปทานที่มีความสอดคล้องกับความเป็นจริงมีความสอดคล้องกับความเป็นจริงคำว่าสอดคล้องกับความเป็นจริงก็คือเป็นความจริงที่อธิบายความจริงล้วนๆหรือความจริงเฉพาะหน้าแม้จะเป็นบัญญัติก็ตามทีนี้ตัวที่2นะเมื่อศีลสมาธิปัญญาปรากฏแก่ผู้ศึกษาและปฏิบัติก็จะเข้าสู่กระบวนการที่2ก็คือเจอกับพุทธภาวะอาตมาสังเกตหลายครั้งนะคนที่เจอกับพุทธภาวะเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องทิ้งสภาวะที่เป็นพุทธบัญญัตินะครับเอาพุทธภาวะมาว่ากันซึ่งกระบวนการของพุทธภาวะไม่อาศัยบัญญัติไม่ได้เนี่ยเหมือนที่โยมแอนบอกว่าพระก็จะต้องสอนให้ตรงกับพระไตรปิฎกนะถูกไหมครับแต่พระไตรปิฎกเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยกว้างนะเพราะฉะนั้นอาตมาเชื่อว่าทั้งหมด 84,000 เนี่ยตรงหมดไม่มีอะไรต้องแก้ไขแต่อาจจะไม่ตรงใจเท่านั้นเองเพราะบางคนฟังเวทนาได้แค่3บางคนทุกวันนี้ยังเข้าใจว่าเมื่อพูดถึงเวทนาต้องมีนิ่งแค่คำว่าทุกคำเดียวไปสุขไม่ได้ไปอุเบกขาไม่ได้ไปเวทนา9ไม่ได้ไปเวทนา21ไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นในทางทฤษฎีกระจายออกไปให้เห็นว่ามันไปได้แต่ไปโดยธรรมานิยาอุปาทานิยาธรรมาคือเป็นบัญญัติธรรมที่เป็นผลแล้วก็กลับมาให้เราเข้าใจเพื่อเอาไปใช้รองรับสภาวะซึ่งสภาวะที่2เนี่ยอันนี้สำคัญมากนะถ้าโยมไม่เจอวิปัสสนาจารย์จริงๆภาวะที่2เนี่ยเป็นภาวะที่ผ่านยากมากมันรวมถึงสมถะและก็วิปัสสนาที่เป็นโลกิยะญาณอันนี้ขอพูดถึงศัพท์เทคนิคหน่อยเนาะนะครับสมถะ
เป็นบัญญัติอารมณ์ที่แนบเนียนกับปรมัตถ์นะตัวการเห็นบัญญัติอารมณ์ไปจนถึงสมาบัติข้อที่8คือไปจนถึงเรียกว่ารูปฌาน4รูปฌาน4เนี่ยคือเห็นรูปนามเป็นปรมัตถ์เห็นการดับเป็นวิคัมปนะแต่ไม่ได้เห็นความดับที่เป็นอีกอันหนึ่งเท่านั้นเองนะซึ่งมันอยู่ตรงตัวที่2นะครับเรียกว่าอุปปาทาโทษทีครับอนุปาทานิยาธรรมาอนุแปลว่าตามใช่ไหมครับการตามสภาวะของอุปาทานเนี่ยไปจนถึงเห็นสภาวะที่อุปาทานนั้นดับนะครับแต่จิตบางทีมันไม่ได้ดับไปกับอุปาทานนะแค่สงบระงับไปด้วยอำนาจของวิคัมปนะนะอันนี้อาจจะมีดีเทลมากกว่าที่เทศวันนี้เพราะว่าเวลาที่เทศวันนี้มันเทศชาวบ้านนะมันเทศชาวบ้านแต่นี้ถือว่าเราเทศกลุ่มคนที่น่าจะศึกษามาคือศึกษามาแล้วแหละนะถึงเปิดให้สามารถสนทนาและถามได้มันเป็น two way มันไม่ใช่เหมือนเทศบนธรรมาสนะครับเพราะฉะนั้นอันที่2เนี่ยคือสมถะและวิปัสสนาไม่ใช่วิมุตตินะไม่ใช่ส่วนที่เป็นวิมุตติเพราะฉะนั้นต่อให้เกิดสังขารุปเปกขายานขึ้นมาสังขารุปเปกขายานเนี่ยมันมี2สเต็ปที่ก้าวข้ามไปแล้วกับสเต็ปที่ไปจ่ออยู่สภาวะเหมือนกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้ามันก้าวข้ามไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปมันก็ข้ามไปแล้วไงมันเหมือนคนเกือบตกกับคนเกือบผ่านนึกออกไหมสังขารุปเปกขายานเนี่ยเป็นยอดแห่งโลกียญาณและพระพุทธเจ้าเคยได้สังขารุปเปกขายานมาแล้วนับไม่ถ้วนนะแต่ไม่เคยข้ามเพราะอะไรครับเพราะด้วยแรงอธิษฐานคือเป้าหมายครับที่มันติดอยู่ในสัญญาของท่านว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นมานพตอนที่เจอพระพุทธเจ้าในที่เป็นพระพุทธเจ้าทีปังกรพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าตอนนั้นท่านมีใจที่จะละพุทธภูมิท่านจะเป็นอรหันต์ทันทีและแน่นอนว่าถ้าท่านเป็นอรหันต์มีผลต่อเราไหมไม่มีพระชยพลมานั่งตรงนี้แน่นอนครับมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนั่นแหละครับมันคือความที่วิปัสสนาญาณมันเจริญไปจนถึงสังขารุปเปกขายานอารมณ์สังขารุปเปกขายานคืออารมณ์ของพระอรหันต์ที่ยังมีสังขารคือร่างกายก็คือพระอรหันต์ที่นิพพานส่วนกิเลสแต่ยังมีขันธ์ห้านึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปแตะสังขารุปเปกขายานถ้าไม่มีครูบาอาจารย์คอยวินิจฉัยก็อาจจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นอรหันต์ไม่แปลกต้องบอกว่าไม่แปลกเลยนะแต่ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเริ่มมีศรัทธาต่อสภาวะนะแต่ก็จะหลงลืมว่าสภาวะนะมันกลายเป็นไม่วะแล้วนะมันเป็นแวะก็คือมันไปจอดอยู่ตรงนั้นมันไม่มีใครคอยกระทุ้งมันไม่มีใครเหมือนกับล้อที่มันละเอียดมากจนมันฟรีมันไม่สามารถเดินงานต่อได้โยมนุพันธ์คงเข้าใจเหมือนล้อฟรีที่ตกลมมันขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้มันขึ้นได้มันต้องเพิ่มพื้นผิวสัมผัสใช่ไหมเวลารถตกโคลนเนี่ยไม่มีแรงจูงแรงผลักแรงลากก็ต้องหาวิธีทำยังไงเฮียตีถ้ารถติดลมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีรถคันอื่นช่วยเลยเราจะต้องทำยังไงวิธีการต้องหาวัสดุอะไรก็ได้ครับมันหนุนล้อใช่ครับใช่วิธีการแบบนี้นะครับครูบาอาจารย์ทางสำนักใช้ความกลัวใช้ความกลัวเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าความกลัวไม่มีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันมีนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถึงรอบของมันเนาะนะแต่สังขารุปเปกขายานเนี่ยนะครับนี่กำลังอธิบายว่าที่พูดตัวที่2เนี่ยก็คืออนุปาทินนานุปาทานโทษทีอนุปานิยาธรรมาครับธรรมที่ไม่เป็นความยึดมั่นนะแต่กลับเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นอยู่สังขารุปเปกขายานก็เช่นกันหรือแม้แต่ความเป็นโสดาบันสกทาอนาคาอรหันต์ใครที่เชื่อเอานะว่าตัวเองกำลังเป็นอยู่นั่นแหละครับกำลังอยู่ในตัวที่2อยู่ในตัวที่2นะเห็นไหมความละเอียดอ่อนของอภิธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ความละเอียดอ่อนของอาตมานะแต่มันเป็นความละเอียดอ่อนของการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าที่มีความจำแนกให้ละเอียดขึ้นจริงอยู่ว่าอัตถกถาอาจารย์เนี่ยท่านถอดออกมาเพื่อให้เราเห็นนะ
เพื่อให้เราเห็นสภาพพวกนี้แหละว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำหน้าที่กันแน่นะแต่โยมแอนคงพิจารณาได้ ถ้าบอกว่าตรงหรือไม่ตรงกับพระไตรปิฎกอาตมาจะบอกว่าพระไตรปิฎกคือตัวเรานี่แหละทั้งตัวเลยเหมือนกับพุทธภาวะแต่พระไตรปิฎกคือคู่มือครับอาจารย์พุทธทาสเรียกคู่มือมนุษย์อาตมาก็บอกว่าพระไตรปิฎกนี่แหละคือคู่มือมนุษย์เพราะนั้นหาสักส่วนหนึ่งของคู่มือครับเพราะทั้งหมดของคู่มือย่อแล้วเหลือรูปกับนามแล้วก็วิธีการที่จะทำให้รูปกับนามนั้นนะคือธรรมะนั่นเองนะธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวที่สองครับอนุปาทานิยาธรรมาสมถะและวิปัสสนานะไม่นับส่วนวิมุตตินะนั่นแหละคือสิ่งที่อาตมากำลังจะสื่อสารไม่ว่าสภาวะนั้นจะเกิดขึ้นดีแค่ไหนว่างแค่ไหนเบาแค่ไหนนะครับขาดสติเมื่อไหร่มันจะติดและมันจะเชื่อทันทีถ้าไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆไม่มีคนที่มีความงดงามของศีลสมาธิปัญญาอยู่ใกล้ๆได้ครับคุณครูขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ คุณครูแวะมาคุณครูแวะมาเสริมน้ำกิ่งคุณครูสุดา อาจารย์ปุณ นี่อาจารย์ปุ่น คุณ อาจารย์ ตี ปุ่นนี่อาจารย์ปุ่น คุณตี นึกว่าตกใจนึกว่าฝรั่งที่ไหนมา สวัสดีครูสุดาด้วยครับ คุณโยมมาถวายน้ำนะครับอ่ะ มีใครอยู่บ้างคะ หลายคนในช่อง USA ช่อง USA อ๋อช่องยูเอสเอกูไม่เคยรู้จักอ่ะ ไม่นี่ก็ช่องช่อง TikTok ช่อง TikTok ก็หลายคนรู้จัก มีใครมีคุณตี ตกใจหมดเมื่อกี้นึกว่าสาว18ที่ไหน คุณตีคุณแก้ม เนี่ยแหละ คนเรานะ อายุเกษียณจริง แต่ว่าวัยของใจเนี่ยมันไม่มีอายุนะใจมันไม่มีอายุนะร่างกายอาจจะหมดอายุแต่ใจเนี่ยไม่ยอมนะ ใช่ไหมโยมเล็ก อย่างน้อยก็ต้องบอกว่านี่ฉันก็ยังมีไฟอยู่นะ ยิ่งคนที่ปฏิบัติเนี่ยสังเกตนะอาตมาสังเกตว่าแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนหลวงพ่อที่มาด้วยเนี่ยท่านผ่าน24 ชั่วโมงนะเล่นเอาแบบพระลูกพระหลานนี่อายเลย24 ชั่วโมงไม่พอนะขัดสมาธิเพชรอีกขัดสมาธิเพชรตั้งแต่3 ชั่วโมง6 ชั่วโมง9 ชั่วโมง12 ชั่วโมง24 ชั่วโมงอีกนะครับทำอะไรไปกระทุ้งสังขารุความกลัวหรือคะไม่ฮะไม่ใช่พูดแค่ความกลัวครับทำใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นอัตตาเราอะครับตัวนั้นแหละครับสังเกตดีๆเลยอ้าวยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่าเราอยู่ได้สังขารุปเปกขายานอยู่ใช่ไหมครับแล้วสังขารุปเปกขายานที่ได้น่ะมันเป็นอารมณ์ที่มันละเอียดอยู่นะแล้วเกิดว่าวันนั้นเนี่ยสมมุติว่าคนที่เรารักที่สุดเสียชีวิตนั่นแหละมันก็เหมือนกับที่บอกว่าล้อมันฟรีอยู่แล้วมันมีไม้ที่หลุดเข้าไปมันทำให้ล้อนั้นขึ้นจากลมได้นะอาจจะเกิดความเศร้าความเสียใจความอะไรแสดงว่ามันล่วงแล้วสังขารุมันไม่ใช่สังขารุแท้แล้วแต่มันจะล่วงลงมาซึ่งการล่วงลงมาของสังขารุถ้าเรามีสติมันจะดึงคืนขึ้นไปลักษณะที่มันล่วงจากสังขารุมันเหมือนกับการถอยเคยเล่าให้เฮียตีฟังใช่ไหมครับว่าถ้ามันไปต่อกำลังสมไม่ได้ต้องถอยแต่ถ้ามันเป็นสังขารุแบบละเอียดนะมันไปหน้าไปหลังไม่ได้มันเหมือนล้อฟรีอยู่ในโคลนเลยนะครับแต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรเข้ามาสอดปุ๊บมันจะถอยพอมันถอยปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงส่งทีนี้แต่ไม่ใช่ว่าพอมันถอยแล้วมันล่วงยาวนะมันถึงบอกว่าจะต้องมีสติมีเครื่องมือมีศีลสมาธิปัญญาหรือมีกัลยาณมิตรนะครับถอยแล้วต้องส่งต่อนะถ้าใครเคยเห็นการแข่งโฟร์วิลไรด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นชัดมากอันนี้คืออันที่สองเรียกว่าอนุปาทินาอนุปานิยาธรรมานะครับโอเคเก็ตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเคาะกับกระโถนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่กับครูบาอาจารย์ถ้าท่านรู้สภาวะท่านจะทดสอบให้แต่ถ้าไม่ใช่คนที่ปวารณานะก็ไม่ได้อีกถึงบอกว่าธรรมะบางส่วนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของสาธารณะนะคุณตี มันไม่ใช่เป็นของสาธารณะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จะมีวิธีการทดสอบหรืออะไรก็แล้วแต่มันในคนละสเต็ปกันคนละอย่างกันนะครับขอบคุณครับวันนี้ก็ได้ครับน้ำขิงร้อนๆขอบคุณครับได้ครับโอเค
ได้ครับใกล้แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรขอบคุณมากครับโยมทันนะคุณครูสามมานะครับ ก็สุดท้ายก็คือตัวที่สุดท้ายและตัวที่สามแล้วนะสภาวะเนี่ยเวลาในสภาวะที่พูดเนี่ยเอาพูดท่อนหนึ่งของมาติกามามาให้เห็นเนาะมันจะเป็น3 ชุดอันนี้ก็3 ชุดที่อธิบายลักษณะของสภาวะธรรมเป็น360องศาเนาะทีนี้มันจะมีชุดที่พอเข้ามาแล้วเป็นหยาบกลางละเอียดทีนี้อันกลางเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับอันกลางนี้พูดไปแล้วขอบคุณมากเลยครับผมหาโต๊ะมาอีกได้เลยครับไม่เป็นไรอ๋อน้ำนะวางน้ำขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเข้าใจทีนี้ตัวสุดท้ายครับที่จะสรุปวันนี้นะตอนนี้21:08 นาทีชดเชยนะเมื่อกี้มืดอยู่ในรถพักหนึ่งนะครับอันที่3นะครับชื่อสภาวะเนี่ยเป็นสภาวะธรรมที่อธิบายด้วยอุปทานนะอันที่3เรียกว่าอนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมานะครับนะทบทวนนะอันหนึ่งคือธรรมที่เป็นสภาวะความยึดมั่นและเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นเรียกว่าอุปาทานอันที่2สภาวะที่ไม่ถูกยึดมั่นแต่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นก็คือสมถะวิปัสสนานะอันที่3เป็นวิมุตติครับวิมุตตินะถ้าเป็นเรียกชื่อวิปัสสนาก็ได้นะแต่เป็นวิปัสสนาถ้าในยานที่ผมก็คือต้องข้ามโคตรไปแล้วนะก็คือนู่นแหละ13 14 15 16นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าไม่พูดเป็นวิปัสสนาก็คือวิมุตตินั่นเองหรือวิโมกข์ก็ได้มีหลายชื่อแต่นั่นก็คือสภาวะธรรมกลุ่มสุดท้ายครับคือสภาวะธรรมอันเป็นสภาวะที่ไม่เป็นเป็นธรรมที่ไม่ยึดมั่นไม่ถูกยึดมั่นและก็ไม่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นอีกนะเพราะฉะนั้นสรุปอันสุดท้ายเนี่ยชัดเจนนะครับว่าถ้าข้ามโคตรไปแล้วพระโสดาบันก็จะสิ้นไปเลยจากความนิพพานไป3ส่วนเนาะถ้าเป็นสังโยชน์มานะครับก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสเป็นต้นนะครับถ้าหมดแล้วก็คือหมดจากสังโยชน์ให้ถามอะไรไม่ได้อะไรนะให้ถามอะไรไม่ได้เจ้าคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะให้ถามอะไรไม่ได้เจ้าค่ะคำว่าอะไรนะฮะไม่ถามการเกิดดับมีคนถามมานะครับการเกิดดับรูปนามเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับจริงๆแล้วการเกิดดับรูปนามถ้าอธิบายในกรณีนี้เนี่ยนะครับ1คือเราจะต้องมีอุปาทานิยาธรรมาก่อนคือเราต้องรู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันถูกยึดด้วยอุปาทานอะไรอยู่ก็คือการมีสตินั่นแหละตัวสตินั่นแหละเป็นตัวยึดตัวแรกและเป็นอุปาทานด้วยแต่เป็นสังขารที่มีความปรุงแต่งไม่เกินจริงนะอันนี้อันที่1นะเมื่อมีสังขารที่ปรุงแต่งไม่เกินจริงสิ่งที่มันเกินจริงมันจะถูกเหมือนกับว่าเราอยู่บนรถแล้วทีนี้เราแยกแยะได้ว่าอันนี้คือฝั่งซ้ายอันนี้คือฝั่งขวาประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดดับของรูปนามเกิดขึ้นได้อย่างไรการเกิดดับของรูปนามเนี่ยเป็นสภาวะทางธรรมชาติแต่มีอวิชชาบังเอาไว้เพราะฉะนั้นเมื่ออุปาทานที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงปรากฏขึ้นก่อนยึดสิ่งนั้นก่อนบางคนยึดพุทโธยึดสัมมาหลังยึดอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าสติปัฏฐาน4นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวสติเป็นตัวยึดแต่ตัวสตินั้นพอเป็นสภาวะที่2ก็คืออนุปานิยาธรรมานะมันเป็นสภาวะที่ตามจริงได้แล้วตัวเขาถ้าเป็นตามจริง 100% เมื่อไหร่ตัวเขาจะดับไปกับสภาวะจนถึงที่สุดคือปัญญาในการดับแต่ละครั้งเนี่ยอุทปาที่อาโลกูอุปตาปาที่อาโลกูเนี่ยคือมันเกิดการวิวัฒน์ของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพอมรรคบริบูรณ์ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสมุเฉทนิโรธอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเกิดดับเนี่ยภาวะนิโรธปัญญาที่เข้าไปแจ่มแจ้งจะไม่เท่ากันสติตัวเดียวที่นำไปถึงสภาวะต่างๆถูกต้องครับนำไปถึงสภาวะต่างๆและก็ต้องเห็นสภาวะที่สตินะดับไปตามจริงด้วยนะมันถึงจะข้ามฝั่งไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวสติเนี่ยเป็นอภิสังขารถ้าเห็นธรรมชาติของสติเหมือนทุกอย่างสะท้อนแล้วรวมเข้ามาที่สติแล้วสตินั้นสลัดตัวสติไปด้วยหรือ
เป็นสภาพตามจริงของสติ100%เลย แล้วสตินั้นเกิด comprehension ขึ้นเกิดการระลึกรู้ตามเป็นจริง และตัวสตินั้นละตัวสติออก คือเห็นการดับของตัวสติไปด้วยอันนั้นแหละครับ นั่นแหละครับก็คือกลายเป็นสภาวะที่ถามแล้วนะครับ อนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมะนะครับ ตัววิโมกข์ทำลายอนุสัยเองหรือว่าเจริญเหมือนแบบต้นๆครับอ๋อวิโมกข์คือชื่อของปัญญาครับ ในขั้นที่เข้าไปประหารตัววิโมกข์ก็คือตัวมรรคนั่นแหละครับนะมรรคนั่นแหละนะครับมรรคก็คือตัวถ้าวิโมกข์เกิดขึ้นแสดงว่ามรรคมันสมังคีสัมมาญาณแล้วก็สัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติก็คือตัววิโมกข์ครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวปัญญาที่เป็นวิโมกข์ตัวปัญญาเป็นคนทำลายเพื่อเข้าสู่วิโมกข์นั่นเองจะบอกว่าเหมือนคนที่ยืนเก็บตัวนะครับเรามีตั๋วแล้วทีนี้เรามีตั๋วแล้วพอเราเข้าประตูปุ๊บเขาเก็บตั๋วเราพอผ่านเข้าไปตรงนั้นนะครับก็จบก็คือผ่านไปเห็นปัญญาที่ยิ่งขึ้นไปนะครับนะมันจะไม่ใช่การเจริญแบบต้นแน่นอนนะการเจริญแบบต้นเนี่ยนะครับมันคือการเจริญสติปัฏฐานนะครับเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยถ้าเราพูดถึงลักษณะของสติปัฏฐานกับเมื่อกี้ที่อธิบายเนี่ยจะมี3อย่างเหมือนกันเลยอย่างที่1นะครับแบบต้นเลยนะมีภายในเป็นอารมณ์อย่างที่1นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นภายในเนี่ยมันจะเห็นจิตที่ส่งออกนอกนะครับประเด็นคือถ้าเป็นวิปัสสนาจริงๆไม่มีการห้ามไม่ให้จิตออกนอกครับมีแต่รู้ว่าจิตออกนอกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจิตออกไปภายนอกถ้ามันเป็นสเตจที่2ได้จะต้องมีภายนอกเป็นอารมณ์ด้วยไม่นั้นดินข้างในกับดินข้างนอกถ้าจิตมันไม่รู้ว่าดินข้างในกับดินข้างนอกคือกันเหมือนหมัดมาต่อยอย่างเงี้ยมันมีใครต่อยเรามันไม่ใช่ดินกระทบดินนะแต่มันเป็นอัตตากระทบอัตตามันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นดินกระทบดินจบอันนี้อันที่2แล้วก็คือสภาวะที่กำลังเจริญสมถะวิปัสสนาอยู่นะครับมันจะเห็นธาตุและอะไรก็แล้วแต่ที่เสมอกันเสมอสมะเห็นไหมสมะก็กลายเป็นสมถะนะสมถะกรรมฐาน เพราะฉะนั้นตัวสมถะก็คือทำให้เสมอกันทั้งข้างนอกข้างในอันตัวที่2เนี่ยมีภายนอกเป็นอารมณ์แต่ที่เด็ดก็คือจะขึ้นสู่ตัวที่3เพื่อที่จะเข้าไปสู่อุปาทานิยาอนุปาทานิยาอนุปาทินนุปาทานิยาธรรมาได้ต้องถึงตัวที่3นะตัวที่3ก็คืออะไรคือมีทั้งภายในและภายนอกเป็นอารมณ์นั่นหมายความว่าสติมันแนบแน่นกับสภาวะของวิปัสสนาเตรียมที่จะเกิดสภาวะอันสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้อธิบายตามหลักทฤษฎีและก็ขั้นตอนนะครับโอเค21:15 นาทีนะครับขอบคุณสำหรับคำถามของคุณนั่นแหละค่ะ ด้วยนะครับทางนี้มีอะไรจะแลกเปลี่ยนไหมครับวันนี้สรุปคร่าวๆประมาณนี้เนาะทำ3สภาวะ1คือเราต้องรู้ว่าเราต้องมีอุปทานนะ2คือบริหารจัดการอุปทานนะครับตามเป็นจริงถ้าอุปทานสงบก็ให้รู้ว่าสงบเพื่อให้รู้ว่านั่นแหละคือสภาวะของสิ่งที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ยึดจริงแต่เราไม่รู้ด้วยไม่ได้นะแล้วอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายก็คือขอให้สมควรแก่อันสุดท้ายนะเจริญพรครับผมครับโยมนุพันธ์ว่าไงครับ ช่วยพูดคำสุดท้ายนะคะอนุปาทินนานุปา นุปาทานิยาธรรมะนุปาครับนุแปลว่าตามเนาะเมื่อตามจริงเนี่ยมันจะไม่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นแต่เมื่อตามไม่สุดมันจะเป็นแค่อนุปานิยาธรรมาอนุปานิยาธรรมาทำไม่เป็นทำที่ไม่ยึดมั่นแต่กลับเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยไปกับปฏิบัติแล้วกลับมานะโอ้ฉันได้โสดาบันกลับมาแล้ว หรืออุ้ยอาจารย์เนี่ยทำนายฉันนะว่าฉันเป็นอนาคามีเธอรู้ไหมเรียบร้อยเลยนะพูดมาปุ๊บคนสยองหมดคนไหนที่โอ้รู้จักอนาคามีก็กลัวหรือศรัทธาหรือถอยห่างเลยอาตมาไปเจออรหันต์มาอาตมาไปเจออรหันต์มาอาตมาหนีเลยอย่างนี้น่าจะอยู่ด้วยนะหนีเลย โยมก็เคยเจออรหันต์มาค่ะพระอาจารย์โยมก็หันกลับมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะโยมนุพันธ์ถ้าเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งใจเราจะไปจัดเลยว่ามันต้องเป็นน่ะและเราพอเราไม่ได้ศึกษาคุณแอนว่าเราคิดเอาเองได้ไหมว่าท่านเป็นอรหันต์โอ้เนี่ยท่านเป็นพระธาตุแล้วเนี่ยเป็นอรหันต์เนี่ยในพระไตรปิฎกมีไหมแบบว่าโอ้ถ้าเป็นพระธาตุแล้วเป็นอรหันต์มีไหมมีบอกอย่างนี้ไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีครับ ไม่มีนะ แต่คนไทยเชื่อเอามันเลยมี ส่วนเกิดว่าวันนั้นเนี่ย วันนั้นสมมุติว่าพระอาจารย์เนี่ย ไปถอยรองเท้ามาสักคู่หนึ่งเนาะแล้วรองเท้ารุ่นนั้นมันเป็นยี่ห้อที่ดีอะนะมันก็จะมีเม็ดกันชื้นเคยเห็นเม็ดกันชื้นไหมแล้วถ้าเกิดว่าเม็ดกันชื้นมันแตกอย่างเงี้ยแล้วพระอาจารย์ใส่รองเท้าแล้วไปเหยียบเม็ดกันชื้นมันแตกเกิดถอดรองเท้ามาโอ้โหไหลกาวเลยนะแล้วลูกศิษย์จะคิดว่าไงอ่ะโอ้แย่เลยทีนี้ก็คงไม่แย่นะก็คงโอ้โหยังได้สร้างวัดสร้างวากันน่าดูนะคุณแอน ค่ะขอโทษค่ะ เมื่อกี้ออกไปแป๊บหนึ่งค่ะ ว่าไง ไม่ คะ เป็นไร คำ ไม่ ถาม เป็นไร คือ ไม่อาตมาแชร์ให้ฟังเฉยๆว่า มันมีไหมที่บอกว่าถ้าเป็นอรหันต์แล้วเนี่ย ร่างกายเนี่ยจะกลายเป็นผลึกหรือเป็นพระธาตุชวนคุยเฉยๆเดี๋ยวลามปามไปอีกเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าโอ้ท่านไม่รู้ไม่เรื่องอะไรเลย ท่านไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยก็อาตมาก็บอกแล้วอาตมาไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เราจะต้องโฟกัสดีๆว่าเป้าหมายของการสื่อสารจริงๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราต้องการอะไรถ้าเราต้องการหาพระอรหันต์นะถ้าเราต้องการหาพระอริยบุคคลนะแต่เราไม่มีเครื่องมือ เราไม่ได้ศึกษาแล้วเราจะเอาอะไร ถ้าเราความเชื่อเพียวๆนี่จบเลยนะจบเลยนะแต่ถ้าเราเอาการปฏิบัตินะเราก็จะพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างได้ ไม่ต้องถึงกับสภาวะที่เป็นอรหันต์แบบสิ้นกิเลสหรอกนะเราลองดูว่าความสุขในปัจจุบันของเราอ่ะมันมีหรือเปล่า ถ้าความสุขในปัจจุบันของเรามี แล้วเราพิจารณาต่อว่าความสุขในปัจจุบันของเราอ่ะมีเงื่อนไขไหมถ้ามีเงื่อนไขเยอะให้รู้เลยว่าความสุขนั้นยังปลอมปนอยู่เยอะ แค่นั่งเฉยๆว่างๆอยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าออก ดูซิว่าความสุขตรงนั้นมันมากแค่ไหนกับสำหรับเรานะแต่ถ้ามันดิ้นก็ให้รู้ว่าเรายังมีเงื่อนไข แต่ถ้าเป็นกริยาอาการที่เหมือนคุณตีจะต้องไปทำงาน แล้วโดนนู่นนี่นั่นเข้ามากระทบแล้วรู้สึกว่าเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันให้เร็วขึ้นนั่นแหละแสดงว่าเราสามารถใช้อุปทานที่เป็นเงื่อนไข และสามารถถอยมาอยู่ในจุดที่ละจากอุปทานนั้นได้เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตแบบมีวิชานะวิชาในทางพุทธศาสนาคือวิชาการใช้ชีวิตทั้งวิชาการใช้ชีวิตที่บริหารในการที่ยังไม่จบและจบแล้วนะก็ประมาณนี้ครับผมสมควรแก่เวลานะเดี๋ยวต้องให้เวลากับเจ้าบ้านบางเจ้าบ้านเขารอถามปรึกษาเรื่องนะเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันครับผมก็อนุโมทนาบุญกับโยมเล็กกับทีมงานครับเชิญครับ สมควรแก่เวลาแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านลาพระ